Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลองแกะกล่องความคิดจากหนังสือ The 4-Hour Work Week ฉบับปรับปรุงกันครับ เป็นหนังสือที่ว่าด้วยการออกแบบชีวิตการทำงานในมุมมองที่แบบค่อนข้างจะแตกต่างออกไปเลยนะครับ ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ท้าทายมาก เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นไอเดียสำคัญที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้จริง หรืออย่างน้อยก็อาจจะจุดประกายให้เราลองตั้งคำถามกับวิถีชีวิตเดิมๆที่คุ้นเคยกันนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะแต่เต็มไปด้วยกรณีศึกษาจริงๆมีเครื่องมือให้ลองด้วยใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือการตั้งคำถามกับชีวิตที่เราถูกบอกว่าควรจะเป็นหรือชีวิตที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะคะว่ามันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่าครับแล้วเราจะออกแบบชีวิตที่ให้ความสำคัญกับเวลาแล้วก็ความคล่องตัวมากกว่าแค่การสะสมเงินอย่างเดียวได้ยังไงบ้างจุดเริ่มต้นที่ผมว่าน่าสนใจมากคือแนวคิดเศรษฐีแนวใหม่หรือ New Rich นะครับค่ะ New Rich ที่ไม่ได้วัดความสำเร็จด้วยเงินในบัญชีอย่างเดียวแต่คือการมีอิสรภาพที่จะเลือกทำสิ่งที่ต้องการที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ค่ะไม่ต้องรอจนเกษียณครับไม่ต้องรอเกษียณเลยอันนี้เปลี่ยนนิยามความรวยไปเยอะเลยถูกต้องค่ะคือเปลี่ยนโฟกัสจากแค่การมีเยอะๆไปสู่การเป็นอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากได้จริงๆซึ่งหนังสือเขาก็เสนอหลักการดีลขึ้นมาดีลค่ะเหมือนเป็นกรอบความคิดหรือแผนที่สู่ไลฟ์สไตล์แบบนั้นเลยค่ะเริ่มที่ตัวดีคือ definition ค่ะคือการนิยามความเชื่อกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาใหม่ท้าทายความเชื่อแบบเดิมๆที่เราอาจจะรับมาโดยไม่รู้ตัวเช่นอะไรบ้างครับเช่นความเชื่อที่ว่าต้องทำงานหนักวันละ8 ชั่วโมงต้องไต่เต้าในองค์กรถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะคือให้ลองตั้งคำถามกับมันดูการตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำตามๆกันมานี่ฟังดูก็น่าท้าทายดีนะครับเพราะบางทีเราก็ทำไปตามๆกันไม่ได้คิดอะไรมากจริงค่ะซึ่งพอนิยามใหม่แล้วมันก็จะนำไปสู่ตัวต่อไปคือ E ค่ะ elimination E คือการกำจัดใช่ค่ะการกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เน้นทำน้อยแต่ให้ผลมากหลักๆเลยคือใช้กฎ 80-20อ๋อกฎ 80-20 ที่ว่าผลลัพธ์ 80% มาจากกิจกรรมแค่ 20% ถูกต้องค่ะหาให้เจอว่าไอ้ 20% นั้นคืออะไรแล้วก็โฟกัสที่ตรงนั้นเลยแล้วก็มีเรื่องกฎพาร์กินสันด้วยกฎพาร์กินสันที่ว่างานมันมักจะขยายตัวให้เต็มเวลาที่เรามีให้มันนะคะโอ้ครับดังนั้นการจำกัดเวลาหรือตั้งเดดไลน์ให้สั้นลงเนี่ยมันจะช่วยบีบให้เรามีสมาธิแล้วก็ทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นได้เข้าใจครับแล้วก็มีเรื่อง low information diet ด้วยใช่ไหมครับการลดเสพข้อมูลใช่ค่ะลดการรับข้อมูลที่ไม่จำเป็นหรือข่าวสารที่มันไม่ได้ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายหลักเพื่อลดสิ่งรบกวนลดความฟุ้งซ่านเรื่องกำจัดนี่ฟังดูเหมือนจะง่ายแต่เอาเข้าจริงการปฏิเสธหรือเลิกทำสิ่งที่คุ้นเคยนี่ต้องใช้ความตั้งใจเยอะเหมือนกันนะครับแน่นอนค่ะมันต้องฝึกฝนการลดเช็คอีเมลหรือเล่นโซเชียลนี่ก็ยากอยู่ฮะใช่ค่ะ แต่มันก็จำเป็นถ้าเราอยากได้เวลาคืนมาซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปที่ตัว A คือ automation ค่ะautomation สร้างระบบอัตโนมัติค่ะคือการสร้างระบบที่มันทำงานแทนเราได้หรือสร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาไปแลกตลอดเวลาอย่างเช่นการสร้างธุรกิจเล็กๆที่มันดูแลตัวเองได้ที่หนังสือเรียกว่า Muse ค่ะอาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์เล็กๆขายสินค้าดิจิทัลคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็ได้ที่มันสร้างรายได้เข้ามาได้เรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันตลอดหรือการจ้าง virtual assistant ใช่ค่ะจ้างผู้ช่วยเสมือนมาช่วยงานที่มันกินเวลาแต่มันอาจจะไม่ใช่หัวใจหลักของงานเราพวกงานแอดมินงานรูทีนต่างๆเพื่อให้เรามีเวลาไปโฟกัสสิ่งที่สำคัญกว่าการสร้าง Muse หรือธุรกิจอัตโนมัตินี่ก็น่าสนใจนะครับแต่
ช่วงแรกๆก็คงต้องลงแรงเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมครับก่อนมันจะอยู่ตัว ใช่ค่ะ ใช่ต้องมีการลงทุนทั้งแรงและเวลาในช่วงแรกแน่นอน แต่เป้าหมายคือสร้างกระแสเงินสดที่มันเข้ามาได้โดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาไปแลกโดยตรงตลอดไปนะคะ ครับครับเข้าใจได้ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ L คือ liberation liberation การปลดปล่อย การปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดค่ะ โดยเฉพาะข้อจำกัดเรื่องสถานที่และเวลา คือการสร้างความคล่องตัวให้ทำงานจากที่ไหนก็ได้ ทำงานทางไกล ใช่ค่ะ หรือแนวคิดที่น่าสนใจมากคือเกษียณย่อยหรือ mini retirements เกษียณย่อยยังไงนะครับ คือแทนที่จะรอเกษียณตอนอายุ 60 แล้วค่อยไปเที่ยวทีเดียว ก็ลองแบ่งมาเกษียณเป็นช่วงๆสั้นๆก่อน อาจจะ 1 เดือน 3 เดือนหรือ 6 เดือน ไปใช้ชีวิตไปทำงานในที่ที่เราอยากไปจริง โห mini retirements นี่เปลี่ยนมุมมองเรื่องการพักผ่อนการใช้ชีวิตไปเลยนะครับเนี่ย มันดูท้าทายความคิดเรื่อง work life balance แบบเดิมๆมากเลย ๆ ใช่ค่ะ มันคือการออกแบบไลฟ์สไตล์ให้เราได้ใช้ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แค่รอไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็มีเครื่องมือสำคัญอีกอย่างที่หนังสือเน้นมาก เพื่อช่วยให้เรากล้าลงมือทำตามหลักดีลทั้งหมดนี้นะคะ คืออะไรครับ คือการกำหนดความกลัวหรือ fear setting ค่ะ fear setting ค่ะ เพราะอุปสรรคใหญ่สุดๆ ที่ทำให้คนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงก็คือความกลัว จริงครับ กลัวล้มเหลว กลัวไม่สำเร็จ กลัวคนอื่นมองไม่ดี ใช่ค่ะ หนังสือเลยแนะนำให้ลองเขียนออกมาเลยว่า ถ้าเราจะลงมือทำสิ่งนี้เนี่ย สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เรากลัวว่าจะเกิดขึ้นคืออะไร ให้ลิสต์ออกมาเลย ค่ะลิสต์ออกมา ประเมินผลกระทบจริงๆ ว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันจะแย่แค่ไหน แล้วเราจะป้องกันหรือแก้ไขมันยังไงได้บ้าง อืม พอทำแบบนี้แล้วส่วนใหญ่เราจะพบว่า สิ่งที่กลัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรือแก้ไขไม่ได้อย่างที่เราจินตนาการไปเองก็ได้นะคะ ครับ น่าสนใจมาก และบางทีการไม่ทำอะไรเลยต่างหากคือความเสี่ยงที่สูงที่สุด การที่เราติดอยู่ในชีวิตแบบเดิมๆที่เราไม่ได้ต้องการมันจริงๆ อาจจะน่าเสียดายกว่าการลองเสี่ยงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ ฟังดูมีเหตุผลมากครับ ซึ่งในหนังสือฉบับปรับปรุงนี้เห็นว่ามีตัวอย่าง มีกรณีศึกษาของคนที่เอาหลักการพวกนี้ไปใช้จริงเยอะมากเลยใช่ไหมครับ เยอะมากค่ะแล้วก็หลากหลายด้วย ไม่ใช่แค่คนโสดนักธุรกิจแบบในภาพจำนะคะ มีทั้งคนทำงานประจำ ครับ มีทั้งครอบครัวที่มีลูกแล้วด้วย ที่เขาเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขาได้จริงๆ มีตัวอย่างที่น่าสนใจไหมครับ มีค่ะ อย่างเช่น คนที่สามารถเจรจาต่อรองกับบริษัท ขอลดชั่วโมงทำงาน หรือขอทำงานทางไกลได้ 100% เลย ทำให้ย้ายไปอยู่เมืองที่ฝันไว้ได้ โอ้โหทำได้จริง ค่ะ หรือคนที่สร้าง Muse เป็นร้านค้าออนไลน์เล็กๆ ขายของเฉพาะทาง แต่สร้างรายได้พอที่จะให้เขามีอิสระทางเวลาและการเงินได้ หรือแม้แต่ครอบครัวที่พาลูกๆ ออกเดินทางท่องเที่ยวระยะยาวแบบ Mini Retirement รอบโลกเลยก็มีค่ะ สุดยอดเลยครับ เรื่องราวเหล่านี้มันช่วยตอกย้ำว่าแนวคิดนี้มันเป็นไปได้จริงนะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรูในหนังสือ โดยรวมแล้ว The 4-Hour Work Week ก็เหมือนเป็นเครื่องมือกระตุ้นความคิดชั้นดีเลยนะครับ ชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับวิถีชีวิตเดิมๆที่เราอาจจะทำตามๆกันมา โดยไม่รู้ตัว ใช่ค่ะ แล้วก็เน้นมากๆเรื่องการลงมือทำจริง เพื่อออกแบบไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆไปวันๆ ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่คิดแต่ต้องลองทำ ถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกว่าแนวคิดพวกนี้น่าสนใจ หรือมันไปสะกิดใจอะไรบางอย่างนะครับ อยากแนะนำให้ลองหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านเพิ่มเติมกันดู ค่ะ ในนั้นจะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มาก ใช่ครับ มีทั้งกลยุทธ์ เครื่องมือแบบละเอียดเลย แล้วก็เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจอีกเยอะแยะที่จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้ยังไงบ้าง และก่อนจะจากกันในวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้าย ให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆดูนะคะ ครับ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยอะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริงกันแน่ ระหว่างการลองไล่ตามชีวิตในฝัน แล้วอาจจะล้มเหลวบ้าง กับการประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงในชีวิตแบบที่เราก็ไม่ได้ต้องการมันจริง คำถามน่าคิดมากครับ ๆ ลองถามตัวเองดูค่ะว่ามีความเชื่อหรือมีข้อจำกัดเล็กๆอะไร เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องชีวิต ที่เราพอจะลองท้าทายมันดู หรือตั้งคำถามกับมันได้บ้างในสัปดาห์นี้ เป็นคำถามที่ดีมากครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมสำรวจแนวคิดเหล่านี้ด้วยกัน ยินดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you
turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้